บนโซเชียลแชร์อาการเสี่ยงของโรคที่เรียกว่าโรคเลือดข้นซึ่งเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับแพทย์โลหิตวิทยาที่โรงพยาบาลตำรวจครับโรคเลือดข้นมีจริงเหรอครับจริงค่ะเรื่องของโรคเลือดข้นนี่ก็คือมีความผิดปกติของเม็ดเลือดแดงจะมีปริมาณมากกว่าทั่วไปนะคะซึ่งตรงข้ามกับเลือดจางในผู้ชายฮีโมโกลบินก็จะมากกว่า 16.5 กรัมเปอร์เดซิลิตรส่วนในผู้หญิงนะมากกว่า 16 กรัมเปอร์เดซิลิตรหรือไม่ก็จะดูเรื่องของค่าความเข้มข้นของเม็ดเลือดแดงอัดแน่นที่เรียกว่าฮีมาโตคริตผู้ชายมากกว่า 49% ส่วนผู้หญิงเนี่ยมากกว่า 48% หรือไม่ก็ดูปริมาณของเม็ดเลือดแดงทั้งหมดในร่างกายมากกว่า 25% ของคนทั่วไปก็ถือว่ามีภาวะเลือดข้นจริงๆแล้วเนี่ยอุบัติการณ์ในประเทศไทยมันยังไม่ได้ชัดเจนแต่ว่าทั่วโลกเนี่ยประมาณ 2-3 ต่อประชากร 100,000 รายค่ะสาเหตุคืออะไรครับ2 สาเหตุหลักๆก็คือ 1. ปริมาณพลาสมาหรือว่าน้ำเลือดเนี่ยมันลดลงก็จะพบในคนที่มีน้ำหนักตัวเกินหรือว่าเป็นโรคอ้วนสูบบุหรี่มากดื่มแอลกอฮอล์มากมีภาวะขาดน้ำหรือว่าได้รับยาบางอย่างอย่างเช่นยาขับปัสสาวะมากเกินไปส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นกลุ่มของเม็ดเลือดแดงเนี่ยถูกสร้างมากผิดปกติซึ่งแบ่งย่อยๆ2 สาเหตุก็คือ 1. มีฮอร์โมนที่กระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดแดงมากขึ้นผิดปกติฮอร์โมนนี่เรียกว่าอิริโทโพเอตินฮอร์โมนกลุ่มนี้ก็จะถูกสร้างขึ้นมาเมื่อร่างกายเราเนี่ยเกิดภาวะที่ขาดออกซิเจนเรื้อรังอย่างเช่นคนไข้ที่สูบบุหรี่มากจนเป็นโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังหรือว่า COPD คนไข้ที่มีภาวะหยุดหายใจขณะหลับคนที่อาศัยอยู่บริเวณที่สูงบนภูเขาเป็นเวลานานๆก็จะมีออกซิเจนในเลือดต่ำฮอร์โมนพวกนี้ก็จะถูกหลั่งออกมามากขึ้นอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นในคนไข้ที่มีโรคของเนื้องอกในไตอีกกลุ่มนึงที่สำคัญคือเรื่องของโรคที่มีการสร้างเม็ดเลือดแดงมากขึ้นในไขกระดูกผิดปกติก็คือโพลีไซทีเมียเวรันแล้วใครบ้างครับที่จะเสี่ยงเป็นก็พบได้ในผู้สูงอายุที่มีอายุประมาณ 50-70 ปีคือเฉลี่ยอายุประมาณ 60 ปีเนี่ยก็จะพบได้บ่อยถ้าเกิดว่าคนไข้ที่มีโรคประจำตัวอย่างที่กล่าวมาแล้วคือโรคปอดโรคอ้วนอะไรเงี้ยค่ะมันก็ใช้เวลานานระดับหนึ่งในการที่มันจะแสดงอาการของการที่มีเม็ดเลือดแดงมากขึ้นผิดปกติมันมักจะมาแสดงอาการในตอนที่อายุมากขึ้นอันที่2ก็คือคนไข้ที่มีความผิดปกติในไขกระดูกเองเมื่อเวลาผ่านไปนานไปอะค่ะไขกระดูกมันก็จะมีความเสื่อมหรือว่ามีการกลายพันธุ์ของยีนบางอย่างก็ทำให้เป็นสาเหตุของโรคเลือดข้นได้ค่ะคนที่เป็นโรคเลือดข้นจะมีอาการยังไงครับคนที่มีโรคเลือดข้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเขาไม่มีหน้าแดงตัวแดงตรวจร่างกายอาจจะมีเรื่องของม้ามโตอาการที่อาจจะมีคันตามตัวมีเวียนศีรษะปวดศีรษะปวดชาปลายนิ้วแล้วก็มีตามัวร่วมด้วยได้อาการหลักๆที่มีความสำคัญแล้วก็เป็นอันตรายคือมีการอุดตันของเส้นเลือดเช่นเป็นสโตรกหรือว่าเส้นเลือดอุดตันในสมองเส้นเลือดหัวใจตีบหรือไม่ก็มีริ่มเลือดอุดตันบริเวณขาหรือปอดก็เป็นอาการที่อันตรายรักษาได้ไหมครับจริงๆแล้วโรคเลือดข้นนี่เป็นโรคเรื้อรังค่ะไม่สามารถที่จะรักษาให้หายขาดได้การรักษาหลักๆก็คือการบรรเทาอาการแล้วก็การป้องกันไม่ให้เกิดผลข้างเคียงจากภาวะเลือดข้นหนืดค่ะแม้โรคเลือดข้นจะพบได้น้อยแต่คุณหมอก็แนะนำให้ดูแลสุขภาพเพื่อลดความเสี่ยงดังนี้ครับก็ลดปัจจัยเสี่ยงทั้งหลายนะคะเรื่องของน้ำหนักตัวบุหรี่แอลกอฮอล์ดื่มน้ำให้เพียงพอพักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายให้สม่ำเสมออันเดียวที่เราระวังไม่ได้ก็คือการเกิดการกลายพันธุ์ของยีนและเกิดความผิดปกติในไขกระดูกเองอันนี้ระวังไม่ได้แต่ว่าใช้วิธีการตรวจสุขภาพเป็นประจำสม่ำเสมอก็จะสามารถวินิจฉัยได้เร็วแต่สรุปแล้วเรื่องโรคเลือดข้นที่เขาแชร์กันนี้เป็นยังไงครับโรคเลือดข้นนะคะก็เป็นโรคที่พบได้จริงอยู่จริงนะคะแล้วก็ข้อมูลต่างๆเหล่านี้ก็สามารถที่จะแชร์ต่อได้ค่ะรู้จักโรคภัยรอบตัวเพื่อจะได้รู้หลีกเลี่ยงความเสี่ยงนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ก่อนจะแชร์เช็คให้ชัวร์ก่อนนะครับ